สวัสดีครับนักเรียนวันนี้วิชาภาษาไทยครูก็จะสอนเกี่ยวกับการเขียนจดหมายส่วนตัวเป็นการเขียนสื่อสารซึ่งมีเนื้อหาเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเช่นจดหมายถึงบิดามารดาญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อสื่อสารบอกเล่าเรื่องราวแจ้งความต้องการหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆบางครั้งยังใช้แทนการแสดงความรู้สึกในหลายโอกาสได้ดีกว่าการพูดเช่นจดหมายขอโทษจดหมายแสดงความขอบคุณจดหมายแสดงความเห็นใจและจดหมายแสดงความยินดีซึ่งมีหลักการเขียนดังนี้ครับไปดูพร้อมกันเลยนะครับจดหมายขอโทษจดหมายขอโทษเป็นการชี้แจงข้อผิดพลาดของผู้เขียนเช่นได้แสดงกิริยาวาจาที่ไม่สุภาพการผิดนัดจึงต้องเขียนจดหมายไปขอโทษแสดงความเสียใจในการกระทำที่ผิดพลาดซึ่งควรเป็นข้อความสั้นๆใช้ถ้อยคำที่สุภาพเขียนตามความเป็นจริงมีความสำนึกผิดไม่ใช่เป็นการแก้ตัวต่อไปครับจดหมายแสดงความขอบคุณจดหมายแสดงความขอบคุณที่ผู้เขียนได้รับน้ำใจเช่นความช่วยเหลือได้รับสิ่งของได้รับเลี้ยงอาหารคำแนะนำนอกจากถ้อยคำขอบคุณขอบใจแล้วยังควรแสดงความพอใจซาบซึ้งในมิตรจิตหรือน้ำใจที่ได้รับความเพลิดเพลินยินดีในงานเลี้ยงหรือกล่าวชมเชยสิ่งดีงามเช่นการรับรองที่ดีประโยชน์ที่ตนจะได้รับต่อไปครับจดหมายแสดงความเห็นใจเป็นการเขียนจดหมายแสดงความเห็นใจต่อผู้อื่นที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุการณ์ต่างๆเช่นการประสบอุบัติเหตุการถึงแก่กรรมของคนในครอบครัวการเจ็บป่วยการตกงานการสูญเสียเงินทองซึ่งมีของมีค่าเพื่อแสดงความมีน้ำใจที่ดีงามต่อกันโดยใช้ถ้อยคำแสดงความเห็นอกเห็นใจปลอบโยนเสนอความช่วยเหลือเท่าที่จะสามารถช่วยได้ต่อมาครับจดหมายแสดงความยินดีจดหมายประเภทนี้ใช้ในกรณีที่ผู้รับจดหมายประสบโชคอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นได้บุตรคนใหม่ได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นได้รับรางวัลได้รับชัยชนะอันสมเกียรติสำเร็จการศึกษาได้รับการยกย่องชมเชยเป็นพิเศษจึงแสดงความยินดีใช้ถ้อยคำอวยพรแสดงมุทิตาจิตตามโอกาสที่เหมาะสมนั้นๆอันนี้คือจดหมายแสดงความยินดีนะครับการเขียนจดหมายในโอกาสต่างๆย่อมมีเนื้อหาสำนวนภาษาตลอดจนวิธีการเขียนต่างกันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการเขียนและผู้รับรวมทั้งคำนึงถึงหลักการเขียนจดหมายด้วยนั้นเราไปดูหลักการเขียนจดหมายพร้อมกันเลยนะครับหลักการเขียนจดหมายมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะครับข้อที่1เขียนถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมายข้อที่2บอกจุดประสงค์ชัดเจนมีเนื้อหาครบถ้วนอ่านเข้าใจง่ายข้อที่3ใช้สำนวนภาษาถูกต้องชัดเจนสุภาพเหมาะแก่บุคคลและกาลเทศะข้อที่4เขียนด้วยลายมือบรรจงสะอาดไม่มีรอยรบขีดค่า5ใช้กระดาษเขียนจดหมายและซองจดหมายเหมาะสมแก่ผู้รับต่อไปครับรูปแบบคำขึ้นต้นคำลงท้ายคำเรียกแทนบุคคลนะครับการเขียนจดหมายส่วนตัวนะครับต้องมีรูปแบบของการเขียนคำขึ้นต้นคำลงท้ายและคำที่ใช้เรียกแทนบุคคลที่เหมาะสมดังนี้นะครับนักเรียน1นี่นะครับจะแบ่งเป็นผู้รับคำขึ้นต้นคำลงท้ายคำเรียกแทนบุคคลก็จะมีผู้เขียนผู้รับนะครับคำเรียกแทนบุคคลไปดู บุคคลแรกก็คือพระสงฆ์คำขึ้นต้นก็จะเป็นนมัสการแล้วตามด้วยชื่อต่อมานะครับคำลงท้ายก็จะเป็นขอนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงคำเรียกแทนบุคคลผู้เขียนก็จะเป็นกระผมดิฉันฉันคำเรียกแทนผู้รับก็จะเป็นท่านพระคุณท่านพระคุณเจ้าต่อมานะครับผู้รับเป็นบิดามารดาเวลาขึ้นต้นก็จะเป็นกราบเท้าที่เคารพคำลงท้ายก็จะเป็นด้วยความเคารพอย่างสูงคำเรียกแทนผู้เขียนก็จะเป็นหนูลูกผมชื่อเล่นผู้รับนะครับก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ต่อไปนะครับผู้รับเป็นญาติผู้ใหญ่ก็จะมีกราบเท้าที่เคารพคำลงท้ายก็เป็นด้วยความเคารพอย่างสูงผู้เขียน
คำเรียกแทนผู้เขียนก็จะเป็นหลานผมหนูชื่อเล่นแล้วก็ผู้รับเป็นคำลำดับญาติเช่นพวกป้าน้าอาลุงตาต่างๆนะครับต่อไปนะครับไปดูอันต่อมานะครับผู้รับเป็นพี่คำขึ้นต้นก็จะเป็นเรียนที่เคารพกราบที่เคารพนะครับและลงท้ายด้วยความเคารพแล้วก็เรียกแทนผู้เขียนก็จะเป็นน้องหนูชื่อเล่นถ้าคำเรียกแทนผู้รับก็จะเป็นคุณพี่ต่อมานะครับเพื่อนเป็นผู้รับก็จะมีสวัสดีเพื่อนรักชื่อเพื่อนรักแล้วก็คำลงท้ายก็จะเป็นรักและคิดถึงผู้เขียนก็จะเป็นฉันเราผมชื่อคำแทนผู้รับก็จะเป็นเธอคุณเล่าชื่อเล่นต่อมานะครับผู้รับเป็นน้องคำขึ้นต้นจะเป็นเรียนคุณที่นับถือคำลงท้ายก็จะเป็นรักและคิดถึงแล้วก็คำเรียกแทนบุคคลก็เป็นฉันพี่ถ้าเป็นผู้รับก็จะเป็นเธอน้องชื่อเล่นอันนี้ก็จะเป็นคำขึ้นต้นคำลงท้ายและคำเรียกแทนบุคคลทั้งหมดนะครับต่อไปเราไปดูแบบฟอร์มจดหมายกันนะครับแบบฟอร์มจดหมายนะครับก็จะมีเวลาเขียนก็จะเขียนที่อยู่ทางด้านนี้นะครับนักเรียนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตามมาด้วยวันที่แล้วก็ด้านฝ่ามือนะครับจะเป็นที่อยู่กับวันที่ตรงนี้นะครับแล้วพอมาตรงนี้ก็จะเป็นคำขึ้นต้นก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับคำขึ้นต้นแล้วก็มีย่อหน้าซึ่งย่อหน้านี้นะครับสามารถแบ่งได้เป็น2ย่อหน้านะครับ1 2ตัวย่อหน้าแรกเป็นการเขียนไปจุดประสงค์โอกาสที่เขียนย่อหน้าที่2เป็นการเขียนแสดงความรู้สึกนั่นเองนะครับพอด้านล่างนี้นะครับด้านล่างทางด้านขวานะครับก็จะมีคำลงท้ายก็รักและคิดถึงอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็มีลายชื่อก็คือชื่อเรานั่นเองนะครับนักเรียนถ้าเกิดครูชื่อสุธีก็จะเขียนอย่างนี้นี่นะครับชื่อครูก็ลงลายชื่อก็อยู่ตรงนี้นะครับนักเรียนต่อไปนะครับไปดูตัวอย่างการเขียนจดหมายกันอันนี้ครูเอามาให้ดูตัวเป็นตัวอย่างนะครับนักเรียนลองดูนะครับอันนี้นะครับก็คือเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายไปหาเพื่อนนะครับการจ่าหน้าซองนะครับการจ่าหน้าซองจดหมายการเขียนจ่าหน้าซองต้องเขียนชื่อนามสกุลและที่อยู่ของผู้รับจดหมายให้ชัดเจนและผนึกตาไปรษณียากรให้ครบถ้วนตามที่กำหนดนอกจากนั้นผู้เขียนจดหมายควรเขียนชื่อและที่อยู่ของตนไว้ที่มุมซ้ายของซองจดหมายด้วยเพราะหากจดหมายส่งถึงผู้รับไม่ได้บุรุษไปรษณีย์จะได้นำจดหมายกลับคืนมาแก่ผู้ส่งนี่นะครับก็คือรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นชื่อที่อยู่ผู้ฝากส่งนะครับก็จะมีชื่อที่อยู่แล้วก็รหัสไปรษณีย์จังหวัดนะครับส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างกึ่งกลางนี้นะครับก็จะเป็นชื่อผู้ที่อยู่ผู้รับนะครับนี่นะครับที่อยู่ผู้รับและทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นที่ติดผนึกดวงตาไปรษณียากรนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่ผนึกดวงตาไปรษณียากรอันนี้คือรูปแบบการจ่าหน้าซองจดหมายครับสรุปความรู้นะครับการเขียนจดหมายส่วนตัวเพื่อใช้ติดต่อสื่อสารกับบิดามารดาญาติพี่น้องหรือเพื่อนควรเลือกใช้ถ้อยคำสำนวนให้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์จะทำให้การสื่อสารนั้นประสบผลสำเร็จตรงตามวัตถุประสงค์นะครับสำหรับวันนี้จบการเรียนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน